หัวใจคือปั๊มน้ำที่ปั๊มเลือดพร้อมกับไขมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามเส้นเลือดแขนงต่างๆเส้นเลือดหัวใจก็จะมีขนาดเล็กนะครับ 3-4 มิลเท่านั้นเองในเส้นเลือดของเราก็จะมีสารต่างๆล่องลอยเต็มไปหมดมีทั้งเม็ดเลือดขาวมีทั้งเม็ดเลือดแดงมีทั้งเกล็ดเลือดมีทั้งออกซิเจนนะครับทีนี้ที่ผมจะบอกคือเพื่อน้ำตาลพี่สูงพี่ก็จะมีโมเลกุลของน้ำตาลลอยอยู่ในเส้นเลือดด้วยมีหลายๆอย่างมีทั้งไขมันมีทั้งน้ำตาลมีทั้งอะไรทั้งหลายอันนี้คือเกล็ดเลือดมีหน้าที่ห้ามเลือดเราโดนมีดบาดปุ๊บเกล็ดเลือดมันจะมาเกาะทำให้เลือดมันหยุดไหลนะครับส่วนคอเลสเตอรอลก็หน้าตาประมาณนี้ขนาดก็จะใหญ่กว่าเม็ดเลือดนิดนึงนะครับส่วน HDL ก็ขนาดก็จะเล็กลงนะครับนี่คือผนังเส้นเลือดสีเหลืองๆนี่คือไขมันนะครับพอมันลอยมาถึงผนังเส้นเลือดพี่เห็นเลยไหมครับมันแตะผนังปุ๊บมันมุดครับพี่มันมุดได้คือไขมันเนี่ยมันจะซึมเข้าในผนังนะครับความน่ากลัวของมันยิ่งมันเข้มข้นมากเท่าไหร่มันก็จะซึมผ่านผนังเส้นเลือดเข้าไปนะครับมันไม่ได้เกาะเฉยๆมันซึมเข้าไปข้างใต้ผนังพี่นะครับแล้วพี่ดูตรงนี้ดีๆนะครับนี่เห็นความหนาของเส้นเหลืองๆไหมครับมันหนาขึ้นครับคือความหนาขึ้นตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจนะครับคือเม็ดสีเหลืองๆคือไขมันมันลอยมาแปะปุ๊บมันมุดแปะปุ๊บมันมุดยาลดไขมันในเส้นเลือดทุกตัวคือลดไขมันที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดแต่ไม่ลดไขมันที่ผนังเส้นเลือดเพราะยังไม่มีใครผลิตได้นะครับทุกวันนี้ยาทั่วโลกพยายามจะวิจัยด้วยเหตุผลเดียวคือต้องการจะลดไขมันที่ผนังเส้นเลือดซึ่งมันลดไม่ได้เพราะมันเป็นผนังที่มันบวมเข้ามาข้างในปัญหาคืออย่างนี้ครับไอ้ตัวเนี้ยถ้าไปติดที่เส้นเลือดหัวใจต้องติด 80% พี่ถึงจะเจ็บหน้าอก80นะครับคนที่ดูละครทีวีแล้วเป็นลมเจ็บหน้าอกฟังเรื่องตกใจแล้วเป็นลมอะไรเงี้ยต้องติดเกิน80นะครับถ้าติดไม่ถึง80พี่จะไม่มีวันเจ็บหน้าอกนี่คือข้อจำกัดข้อแรกข้อที่2คือถ้าเส้นเลือดสมองถ้าไม่ตีบ 100% พี่ไม่เป็นอัมพาตนั่นหมายความว่าถ้าสมองพี่ตีบอยู่80ตอนนี้พี่ก็จะไม่มีอาการยังเดินเหินได้ปกติจนวันดีคืนดีมันตันปุ๊บพี่ก็จะน็อกเป็นอัมพาตทันทีมันก็เลยทำให้เบาหวานแล้วก็ตัวโรคเบาหวานที่ไขมันสูงในตัวเนี่ยมันเกิดเรื่องแล้วไขมันตัวนี้มันปริครับพอมันปริแตกปุ๊บไขมันมันก็จะเข้าไปอุดทันทีริ่มเลือดมันก็จะไปอุดมันก็จะเกิดเรื่องก็คือเส้นเลือดอุดตันแบบเฉียบพลันนะอันนี้แค่ไม่กี่วิเนาะก็หัวใจบีบตัวใช่ไหมครับพอภาพขยายเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าผนังเส้นเลือดพี่มีไขมันแทรกอยู่แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเลือดมันไหลมันก็ไหลไม่โฟลว์ไม่สะดวกเพราะมันมีตะปุ่มตะป่ำที่ผนังนะครับแล้ววันดีคืนดีผนังพี่เกิดรอยร้าวปุ๊บมันก็จะมีริ่มเลือดมาเกาะและไอ้ริ่มเลือดพี่อ่ะที่มันเกาะเนี่ยบางทีพอมันใหญ่ขึ้นมันหนาขึ้นเนี่ยขั้วมันก็หลุดมาอุดปึ๊กจบครับเส้นเลือดพี่ติดแค่ 50% แต่พี่ตายครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่นักกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลหรือยอโย่งที่อยู่เฉยๆแล้วไปก็คือไปเพราะเขาติดแค่ 50% แล้วมันไปเลยคือริ่มเลือดตัวนี้มันไปอุดไม่มีใครรู้ว่ามันจะหลุดตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอุดเมื่อไหร่นะครับแต่เรารู้แค่ว่าความเสี่ยงของพวกนี้คือถ้าไขมันสูงมันจะหลุดได้